โอเคค่ะเอาล่ะอันนี้ถูกต้องทุกอย่างละขออีก1 รอบนะคะเรามาลุยไปด้วยกันนะคะใครฟังแล้วรบกวนฟังซ้ำอีกนิดนึงเนาะลีบะไวนักมันนะคะก็คือเรียนคุณลุงซานต้านะคะไวนักมันนะคะเดียซานตาคลอสเนี่ยแหละค่ะ Ich bin Hannes ฉันชื่อ Hannes und bin ich 8 Jahre alt ฉันอายุ8 ขวบนะคะ Ich mag Tiere ฉันรักสัตว์ außer นะคะยกเว้นนะคะ außer Spinnen ยกเว้นแมงมุมค่ะมาม่าอุ่นพับผ้าซาเกนแม่และพ่อฉันนะคะซาเกนบอกว่า dat ich dieses Jahr brav war dat ich dieses Jahr brav war ฉันเนี่ยนะเป็นคนที่แบบกล้าหาญมากเลยนะไม่ใช่กล้าหาญค่ะว่านอนสอนง่ายมากเลยนะคะ brav war โอเคนะคะพอเราได้แบบนี้เสร็จปั๊บประโยคที่2ค่ะเด็กก็บอกซานต้าว่าich wünsche mir Lego ich wünsche mir Lego ฉันอยากจะได้ Lego beim Lego bauen bin ich kreativ ถ้าตอนที่ฉันได้เล่น Lego เนี่ยนะฉันจะมีความคิดสร้างสรรค์ und habe keine Angst vor Dunkelheit ตัวนี้แหละค่ะที่เมื่อกี้โค้ชเสียเวลาไปแก้นิดนึงนะคะ D U N K A L H A I T คำว่า Dunkelheit แปลว่าอะไรแปลว่าความเขาเรียกอะไรความมืดนะคะแล้วเวลาที่ฉันเล่น Lego ฉันจะมีความคิดสร้างสรรค์และทำให้ฉันไม่กลัวความมืดด้วยแล้วเขาก็ลงชื่อว่า Die Harness นะคะโอเคนะคะเราดูกันใหม่นะคะเมื่อกี้ใครถ้าเผลอจดไปนะคะดูเกลไฮนะคะ D U N K A L H A E T นะคะแบบนี้นะคะพอเราได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะเราจะให้ทุกคนมาใช้ประโยคนี้นะคะประโยคนี้คุณสามารถจากที่คุณแปลในเรื่องไปแล้วคุณจะใช้มันในเรื่องของตัวเองได้อย่างไรคะเรามาดูนะคะคุณก็จะได้เป็น4 ประโยคที่คุณสามารถเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันของคุณดูตามไปด้วยกันนะคะโอเคนะคะตอนนี้สไลด์โอเคแล้วค่ะ4 ประโยคนะคะ Ich habe keine Angst vor Dunkelheit Ich habe keine Angst vor Dunkelheit แปลว่าอะไรฉันไม่กลัวความมืดโอเคนะคะฉันไม่กลัวความมืดคุณสามารถพูดได้เลยเนี่ย Ich habe keine Angst vor Dunkelheit ฉันไม่กลัวความมืดประโยคที่2ค่ะIch bin kreativ ก็คือฉันนะเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์แล้วประโยคที่3นะคะ Ich mag Tiere เพราะว่าฉันเนี่ยนะรักสัตว์นะคะเมื่อกี้รักชอบนะคะชอบสัตว์แล้วก็ Ich bin brav คำว่า brav คือเป็นอะไรที่แบบเขาเรียกว่าเป็นเด็กที่ว่านอนสอนง่ายโอเคนะ4 ประโยควันนี้ Ich habe keine Angst vor Dunkelheitไม่กลัวความมืด Ich bin kreativ เป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ Ich mag Tiere ฉันรักสัตว์แล้วก็ Ich bin brav ก็คือเป็นอะไรที่แบบว่านอนสอนง่ายหลังจากที่เราจบไป3 สไลด์ค่ะถ้าคุณลองฟังผ่านๆนะคะคุณก็ลองดูเรื่องราวที่โค้ดเล่าไปวันนี้โค้ดก็เลยมีคำถามมาเช็คค่ะมาเช็คว่าวันนี้ที่เราเรียนกันเข้าใจหรือเปล่านะคะแล้วการที่มีคำถามแบบนี้มาเช็คมันจะทำให้คุณได้ประโยคใหม่ๆด้วยนะคะมันคือทั้งหมดเนี่ยที่คิดมาออกแบบมามันเพื่อคุณที่จะได้ประโยชน์ที่สุดนะคะตอนแรกเรียนเนื้อหาไปแล้วนะคะเรามีประโยชน์ให้คุณลองทดลองใช้แล้วก็มีคำถามปิดท้ายเนี่ยค่ะคำถามวันนี้นะคะโค้ชจะถามว่านะคะไม่รู้ใครถ้าใครตอบได้ก็พิมพ์มาได้เลยนะตอบเป็นข้อ R คำถามคือ we out is Hannes จำได้ไหมwe out is Hannes ที่เป็นคนที่เขียนจดหมายเด็กผู้ชายที่เขียนจดหมายหาคุณลุงซานตาคลอสหรือว่าไวท์นักมันเนี่ยเขาอายุเท่าไหร่ R บอกว่า7 Jahre alt B บอกว่า8 Jahre alt 7 Jahre alt คือ7 ขวบ8 Jahre alt คือ8 ขวบแล้วก็10 Jahre alt คือ10 ขวบค่ะมีใครตอบได้มั้งคะคุณชมตอบมาแล้วนะคะช้อยเบนะคะ we out is Hannes อายุเท่าไหร่คุณชมตอบมาแล้วนะคะอักยาแล้วเยี่ยมนะคะคุณธัญมนก็ตอบมาแล้วว่าอักยาแล้วนะคะคุณธัญรัตน์ตอบมาแล้วอักยาแล้วโอเคแสดงว่าเนื้อหาวันนี้ทุกคนเข้าใจโอเคแสดงว่าที่ฟังมาทั้งหมดโอเคเข้าใจเนี่ยค่ะเราพยายามจะทำแบบนี้แหละพยายามจะทำให้คนเรียนเข้าใจมากที่สุดเพราะมันเป็นแบบนี้ใช่ไหมมันเป็นไลฟ์บางทีเราก็จะอาจจะเช็คไม่ได้แต่ว่าแบบเข้าใจจริงไหมนะหรือว่ายังไงงงตรงไหนจะได้ช่วยกันนะคะแต่โอเคอย่างนี้สบายใจค่ะ
ขอบคุณคุณตาโตนะคะคุณสมหน้าทุกคนน่ารักมากเลยคุณดาวทุกคนตอบได้หมดเลยเยี่ยมค่ะโอเคนะคะเอาล่ะ we out is harness นะคะ harness we out คืออายุเท่าไหร่ we out is harness อายุเท่าไหร่อักยาเราคือ8 ขวบโอเคนะคะเยี่ยมเลยค่ะเยี่ยมเลยค่ะโอเคสำหรับเนื้อหาวันนี้นะคะก็จบเพียงเท่านี้นะคะใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะอย่าลืมไปกดติดตามเราได้2 ช่องทางนะคะที่ YouTube Channel Actual Studio นะคะหรือว่า Facebook Fanpage ภาษาเยอรมันมันสนุกนะคะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วพรุ่งนี้ค่ะพรุ่งนี้วันจันทร์นะคะไม่ใช่สิพรุ่งนี้วันอังคารค่ะพรุ่งนี้เราเจอกันอีกทีนะคะไลฟ์นะคะวันอังคาร3 ทุ่มครึ่งค่ะ3 ทุ่มครึ่งนะคะเราจะมาอยู่ที่นี่เรื่องอะไรเดี๋ยวเราติดตามแล้วก็จะมีหัวข้อบอกนะคะแล้วเจอกันใหม่ไลฟ์หน้าพรุ่งนี้นะคะไลฟ์ที่9 3 ทุ่มครึ่งวันอังคารค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะเช้า